มาตีให้ดูนะครับรอบตัวนี้ทั้งชุดนะครับ400 กว่าบาทนะครับเดี๋ยวมาตีให้ดูนะครับนี่ไม่มีคู่แล้วนะครับสวยๆครับ Holy fish there.